ฮัลโหลสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะอยู่กับผมนะครับ V Tattoo You ในคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่พิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่าผมจะมารีวิวเครื่องสักนะครับซึ่งไอ้เครื่องตัวเนี้ยเป็นเครื่องที่ผมชอบมากนะครับก็คือ Dragon Hawk นะครับ Ford Pro นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะนะครับอันนี้จะเป็นตัวกล่องนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะรีวิวคร่าวๆนะครับแต่ว่าจะสอนเทคนิคแล้วก็วิธีการใช้นะครับแบบละเอียดนะครับซึ่งไม่มีคนไหนนะครับยังที่ออกมาสอนนะครับอันนี้ผมจะสอนเป็นคลิปแรกนะครับวิธีการใช้เครื่องนะครับที่รีดประสิทธิภาพเครื่องสูงสุดนะครับโอเคก่อนที่ว่าเราจะไปเข้าเรื่องเทคนิควิธีการนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมขอ เอ่อบอกดีเทลนะครับของตัวเครื่องนิดนึงนะครับก็คือ Ford Pro เนี่ยเวลาเราซื้อมานะครับนี่มันจะได้แบตมาก้อนหนึ่งนะครับแบตก้อนหนึ่งแล้วก็ตูด RCA นะครับซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับนี่ครับเนี่ยเป็นระบบลูกปืนนะครับก็คือใส่เข้าไปกรึบหนึ่งเลยโอเคคราวนี้เรามาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับขึ้นรายละเอียดของตัวเครื่องเนาะไว้ให้ด้านซ้ายนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆก่อนเนาะก็คืออันเนี้ยจะเป็นมอเตอร์นะครับ8โวลต์6,500 RPM นะครับเป็น College Motor นะครับตัวนี้นะครับอันนี้คือที่รายละเอียดระบุไว้นะครับแล้วก็ตัวแบตเนี่ยจะ1,500 แอมป์นะครับความจุมันเนาะ ใช้งานได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ4 ถึง 6 ชั่วโมงมั้งอันนี้คือแบบประหยัดแล้วมั้งประหยัดสุดๆนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าหลายคนนะครับก็ใช้ได้แค่แบบไม่กี่ชั่วโมงนะครับแบตก็หมดซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคนะว่าเราจะประหยัดแบตมันยังไงนะครับแบตก้อนเดียวเนี่ยเวลาเราใช้งานนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เป็น RCA เนาะ คือตัวเครื่องเนี่ยปรับสโตรกได้นะครับตั้งแต่นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ2.4นะครับ2.7 3.0นะครับ3.3 3.6 3.9แล้วก็4.2นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกด้วยว่าสโตรกแต่ละอันเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับแล้วก็งานแบบไหนนะครับที่เราจะเลือกสโตรกเนี่ยไปใช้นะครับ คราวนี้ผมมาขอวกเรื่องมอเตอร์นิดหนึ่งนะครับที่เมื่อกี้ผมพูดว่าทำไมมันถึงพิเศษหน่อยนะครับคือผมต้องบอกก่อนว่ามอเตอร์นะครับหลายๆเครื่องหลายๆแบรนด์เนี่ยคือเขาทำมานะครับบางทีเขาทำมาเกินความเขาเรียกว่าอะไรมันจัดเกินไปนะครับมันเกินความจำเป็นเนาะจริงๆแล้วเนี่ยมอเตอร์เนี่ยทำงานยังไงนะครับอย่างตัวเนี้ย8โวลต์6,500 RPM หมายถึงยังไงนะครับ คือถ้าคุณปรับไฟไปนะครับ8โวลต์เนี่ยไฟ8โวลต์นะคือใน1นาทีเนี่ยมันจะหมุนที่6,500รอบต่อนาทีนะครับอันนี้คือหลักการทำงานนะครับซึ่งถ้าคุณลดไฟลงมารอบก็จะลดลงมาตามนะครับแต่ว่าจะลดเท่าไหร่เนี่ยคือเราต้องไปดูที่ตัวมอเตอร์เนาะแต่มันก็มีวิธีคำนวณคร่าวๆนะครับแต่คราวนี้ที่มันพิเศษนะครับกว่ามอเตอร์ตัวอื่นนะครับก็คือไอ้รอบที่มัน6,500เนี่ย คือถ้าเป็นมอเตอร์ตัวอื่นเนี่ยมันจะอยู่ที่โอ้โหมันจะสูงกว่านี้มันจะ8,00010,000ถ้าคุณรอบมอเตอร์11,000เนี่ยจะเห็นได้เกินกาดเลยนะครับคุณจะเห็นได้เยอะมากในเครื่องรุ่นใหม่สมัยเนี้ยคือเขาจะให้รอบมาจัดมากนะครับแต่ผมต้องบอกกันว่ารอบที่จัดมันไม่ได้ใช้นะครับผมต้องบอกงี้ไว้ก่อนนะครับคือปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องหลายเครื่องนะครับที่เขาได้วิจัยมาแล้วนะครับว่าในการสักเนี่ยจริงๆแล้วเราใช้รอบในการสักเท่าไหร่นะครับใน1 นาทีเนี่ยเราใช้รอบประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งเครื่องรุ่นใหม่เขาได้มีการวิจัยนะครับดังนั้นสเปคมอเตอร์เนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันจะเป็น8โวลต์6,500 RPM นะครับก็คือคุณปรับไฟได้สูงสุด8โวลต์นะครับ
คุณปรับเกินกว่านี้ไม่ได้นะครับถ้าคุณปรับเกินกว่านี้ปุ๊บสิ่งที่คุณจะผ่านนะครับคืออายุการใช้งานของเครื่องนะครับคุณจำไว้เลยสามคุณสามารถปรับเกินได้นะคุณจะปรับไป9ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่แลกมาคืออายุเครื่องคุณจะสึกหรอไวมากนะครับอันนี้ผมต้องเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามอเตอร์เนี่ยเขาทำมาไฟสูงสุดอยู่ที่แค่8โวลต์นะครับปรับเกินกว่านั้นไม่ได้นะครับสำหรับผมบอกเลยว่าไม่ควรปรับนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของมอเตอร์นะครับส่วนรอบนะครับทำไมเขาถึงให้มาแค่6,500ไม่ให้มาเป็นหมื่นเลยหรือว่า7,000 8,000นะครับเหมือนตัวอื่นผมต้องบอกงี้ไว้ก่อนนะครับคือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเวลาเราสักนะครับเราไม่ได้ใช้รอบถึง10,000นะครับหรือ7,000 8,000นะครับเราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับใน1นาทีเนี่ยต่อให้คุณจะเป็นคนมือไวนะครับแค่ไหนก็ตามนะครับถ้าคุณใช้รอบที่10,000ผมบอกเลยครับต่อให้คุณเป็นเทพมาสักก็เหกนะครับอันนี้คือให้เข้าใจง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ารอบที่เขาให้มา6,500เนี่ยถือว่าพอดีแล้วนะครับคือมันเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาวิจัยมาแล้วว่าคำนวณมาว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนเราใช้รอบนะครับรอบไวเนี่ยก็คือ6,500นะครับ8โวลต์นะครับไฟ8โวลต์ที่6,500เนี่ยคืออันนี้ไวแล้วนะถือว่าเป็นไฟที่สูงแล้วนะครับแล้วเป็นรอบที่จัดแล้วนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือคนจะใช้รอบสูงเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับไม่ค่อยเกินนี้มันจะมีเกินนี้ไปบ้างหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะเป็นรอบที่7,000นะครับ7,000 7,500แต่น้อยมากนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งโดยเฉลี่ยแล้วนะครับคือไฟสูงนะครับมันไม่ได้ดีนะครับมันติดเร็วก็จริงแต่มันไม่ได้ติดดีนะครับเมื่อไหร่ที่คุณปรับไฟขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์การติดของสีนะครับก็จะลดลงนะครับแต่สิ่งที่คุณได้ก็คือรอบที่มันจัดขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่เปอร์เซ็นต์สีลดลงนะมันไม่ใช่ว่าปรับรอบไวปุ๊บเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดจะเพิ่มขึ้นนะไม่ใช่นะครับสิ่งที่คุณเห็นว่ามันติดไวๆเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนคือมันติดเร็วขึ้นครับใช่มันติดเร็วขึ้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ติดดีนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้รอบสูงนะครับในการสัก แล้วคือเครื่องรุ่นใหม่ก็จะออกแบบนี้มาให้เห็นเครื่อง2เครื่องนะครับเท่าที่ผมสังเกตมานะครับแล้วก็ตัวนี้คือหนึ่งในนั้นนะครับโอเคเรื่องรอบมอเตอร์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องสโตกเนี่ยผมจะบอกก่อนนะว่าคลิปนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับของผมนะครับซึ่งผมได้ทดลองดูหลายๆเครื่องนะครับมันคืองานวิจัยของผมเองถ้าสมมุติว่าผิดพลาดด่าที่ผมนะครับไม่ต้องไปด่าคนอื่นนะครับไม่ต้องไปด่าเจ้าของแบรนด์หรืออะไรนะครับคือเขาไม่ได้สนับสนุนผมเนาะโอเคนะครับมาเรื่องที่สโตกนะครับสโตกเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบละเอียดนะครับเหมือนที่ผมสอนปกติแต่คราวนี้ผมมาบอกคร่าวๆก่อนสโตกเนี่ยคุณจะสังเกตว่าจะมี2.4 2.7แล้วก็3.0นะครับซึ่งถ้าทั่วไปแล้วเนี่ยเท่าที่ผมถามมานะครับเขาไม่ค่อยมีใครใช้2.4 2.7กันนะครับเท่าที่ผมถามมันนะแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนว่าสโตกพวกเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยคือมันใช้ได้นะครับมันไม่ได้ให้มาแบบว่าแค่หล่อๆหรือว่าแค่ประดับนะครับมันสามารถใช้ได้นะครับซึ่งผมต้องบอกกันว่าในการทำงานนะครับคือการสักเนี่ยมันจะมีงานกี่ประเภทนะครับผมต้องบอกกันว่าอย่างแรกงานเดินเส้นมีงานเดินเส้นนะครับถมสีนะครับอัดสีนะครับหรือถมดำเนี่ยอันนี้คือจัดเป็นประเภทเดียวกันเลยเพราะว่าใช้เทคนิคคล้ายๆกันนะครับเนื้อสีออกหนืดๆด้วยเหมือนกันเลยและอีกอย่างคือนะครับการวิบแล้วก็การลงเงาปัดเงานะครับคราวนี้เรามาดูการเดินเส้นก่อนนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมขอเขียนบนกระดาษแล้วกันนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับแล้วก็ใครอยากจะแคปหน้าจอนะครับก็แคปไปได้เลยนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูตัวสโตกก่อนนะครับว่ามันมีตัวไหนบ้างนะครับผมจะไล่เลยนะครับผมขอเอาออกมาก่อนนะครับมันจะมีนะครับ4.2นะครับ4.2นะครับ3.9นะครับ3.6
3.3โอ้ให้มาเยอะนะเนี่ย3.0 2.7นะครับ2.4คราวนี้เรามาจัดประเภทก่อนนะครับสำหรับสโตรกในการใช้งานเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ แต่ฟังไปเถอะฟังไปก่อนนะครับ โอเคเรามาถึงเขาเรียกว่าอะไรการปรับสโตรกสำหรับเดินเส้นนะครับ ในการเดินเส้นเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณใช้เข็มเล็กเนี่ยการเดินเส้นมี2ประเภทนะครับ คือเข็มเล็กกับเข็มใหญ่คุณจำง่ายๆเลย ถ้าเข็มเล็กนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้สโตรกตั้งแต่3นะครับ ผมต้องบอกว่างานเดินเส้นเนี่ยมันจะตั้งแต่อันนี้เดินเส้นครับ จะใช้ตั้งแต่3นะครับ3ขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้คืองานเดินเส้นนะ แต่ถ้าคุณต้องจำง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสโตรกช่วงแรกๆเนี่ย3.0 3.3 3.6เนี่ยมันเหมาะกับการเดินเส้นแบบไหนนะครับ พวกนี้นะครับ3อันเนี้ยคือเส้นเบอร์เล็กครับ เบอร์เล็กเนี่ยเบอร์ขนาดไหนนะครับ1 3 5นะครับ7อันนี้ RL นะเผื่อใครไม่รู้โอเคส่วนไอ้ข้างบนเนี่ยจะเป็นตั้งแต่เบอร์7ขึ้นไปนะครับเป็น9 11 14นะครับอันนี้คือที่ผมใช้นะแล้วผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงใช้แบบนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคือเวลาคุณปรับสโตรกนะครับ คือเครื่องเนี่ยมันปรับสโตรกได้หลายอันนะครับ คือข้อดีมันนะครับ จุดเด่นมันคือมันปรับสโตรกได้เนาะแต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยคือการปรับสโตรกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้สโตรกแบบไหนนะครับในการทำงานนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยยังปรับไม่เป็นนะครับ ปรับไม่เป็นหมายถึงยังไงนะครับ อย่างกรณีที่คุณเปิดเครื่องเนี่ยเครื่องกำลังทำงานอยู่เนี่ยแล้วคุณไปหมุนนะครับไปหมุนสโตรกเนี่ยกึ๊บกึ๊บหมุนไปนะครับผมบอกเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับคือเครื่องมันจะพังนะครับผมต้องบอกก่อนว่าคนขายเขาไม่ได้บอกนะครับรายละเอียดเวลาคุณไปสั่งใน Shopee เขาก็ไม่ได้บอกนะครับข้อนี้ซึ่งมีหลายคนนะครับที่หมุนนะครับชอบหมุนสโตรกเนี่ยตอนที่เครื่องทำงานอยู่นะครับคุณควรกดหยุดเครื่องก่อนนะครับหยุดให้เครื่องมันหยุดก่อนนะครับอย่าเพิ่งให้มันทำงานนะครับถ้ามันทำงานแล้วคุณปรับเนี่ยผมบอกเลยว่าข้อเหวี่ยงคุณเนี่ยจะพังเลยครับจะเสียไวแล้วคุณต้องส่งซ่อมนะครับถ้าคุณมีประกันก็แล้วไปนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีประกันคุณก็ต้องส่งช่างนะครับช่างในไทยนะครับซ่อมอ่า แต่ถ้าคุณไม่รู้สาเหตุเนี่ยอันนี้หนักเลยนะครับต่อให้ซ่อมมาแล้วก็จะเป็นแบบเดิมนะครับแล้วคุณก็จะไปโทษว่าเครื่องไม่ดีนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ว่าเครื่องแบบนี้นะครับเครื่องที่ปรับสโตรกได้นะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามนะครับมันไม่ควรนะครับปรับสโตรกตอนเครื่องทำงานนะครับอันนี้จำนะครับอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าคุณไปปรับตอนที่เครื่องมันทำงานเนี่ยพังแน่นอนครับซื้อมากี่หมื่นก็พังนะครับอ่า แต่ว่าเครื่องนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับคือมันมีระบบล็อกสโตรกให้อยู่นะครับมันไม่ใช่การหมุนแบบหมุนฟรีๆนะครับแบบว่าหมุนเหมือนAY EP10อะถ้าใครเคยใช้จะรู้เลยว่ามันไม่มีตัวล็อกสโตรกนะครับถ้าสมมุติว่าคุณทำงานอยู่แล้วมือคุณเผลอไปหมุนนะครับสโตรกมันก็จะเคลื่อนนะครับอันนี้คือรุ่นอื่นเนาะแต่ว่า Ford Pro เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามีล็อกของมันอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับเนี่ย เวลาคุณปรับเนี่ยคุณมั่นใจแน่นอนนะครับว่ามันจะไม่เลื่อนนะครับโอเคแล้วคราวนี้มาตรงนี้ต่อนะครับคือเหมือนที่ผมพูดนะครับจุดเด่นคือสโตรกครับจุดอ่อนก็เช่นกันนะครับเพราะว่ามือใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยคุณคิดดูดิสโตรกตั้งเยอะเนี่ยเขาจะใช้อันไหนอ่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะใช้อันไหนนะครับขนาดมือเก๋าเนี่ยบางทีก็ใช้ตามแบบที่ตัวเองถนัดนะครับบางคนก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ผมจะมาบอกนะครับอันเนี้ยผมบอกไปเนาะเดินเส้นเบอร์เล็กนะครับ3.0 3.3 3.6นะครับที่เป็นแบบนี้นะครับ
ผมต้องบอกก่อนว่างานขนาดเล็กเนี่ยอย่างงานมินิมอลงานฟอนต์นะครับถ้าคุณปรับสโตรกยาวนะครับมันติดดีไหมมันติดดีครับมันติดดีกว่าสโตรกสั้นแน่นอนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องจะสั่นนะครับคือเครื่องที่ปรับสโตรกได้นะครับหรือเครื่องที่สโตรกยาวเนี่ยส่วนใหญ่เครื่องจะสั่นนะครับจะสั่นกว่าเครื่องสโตรกสั้น อันนี้ถือเป็นเรื่องปกตินะครับถือเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่สุดแล้วนะครับแต่แค่ว่าไอ้ตัว Ford Pro เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าการสั่นของมันเนี่ยน้อยมากๆเท่าที่ผมจับเครื่องมาเนี่ยในชีวิตนี้นะครับตั้งแต่เกิดคลอดออกมาเป็นคนทุกวันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยนิ่งสุดแล้วในชีวิตผมอ่าคือต่อให้คุณจะปรับไป 4.2 เนี่ยก็นิ่งมากนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงมือบางเนี่ยต่อให้นิ่งแค่ไหนนะครับแค่มีแรงสั่นนิดนึงเนี่ยเขาอาจจะมือสั่นได้นะครับก็ผมก็ต้องพูดไว้ก่อนนะครับว่ายิ่งสโตรกยาวเนี่ยถ้าไล่มานะครับถ้าคุณมีเครื่องตัวนี้นะคุณลองปรับดูนะครับว่าสโตรกสั้นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นความสั่นของเครื่องเลยนะครับจนกว่าคุณจะปรับสูงๆเนี่ยจะเริ่มมีความสั่นมากขึ้นนะครับโอเคครับคราวนี้มาต่อตรงนี้นะครับงาน ฟอนต์มินิมอลอะไรก็ตามนะครับที่ใช้เขียนเบอร์เล็กเนี่ยทำไมถึงใช้สโตรกแถวๆนี้นะครับอย่างแรกคือมันไม่สั่นนะครับและอีกอย่างคือมันให้ดอทที่ถี่กว่านะครับถี่กว่าข้างบนนะครับคือเวลาคุณเดินเส้นเนาะบางทีเป็นเส้นที่คุณต้องการ one shot เป็นเส้นที่เล็กๆสมมุติว่าเป็นเข็มเบอร์3 ml คุณต้องการลากให้มันติดในทีเดียวเงี้ยถ้าสมมุติว่าคุณใช้สโตรกยาวเนี่ยแล้วคุณยังไม่ชำนาญเนี่ยคุณลากไปปุ๊บเนี่ยถ้าคุณมือไวเกินไปเนี่ยเส้นมันก็จะไม่อิ่มนะครับอันนี้คือปัญหาเนาะพอเส้นไม่อิ่มปุ๊บคุณก็ต้องกลับมาซ้ำนะครับพอกลับมาซ้ำเนี่ยถ้าคุณเขาเรียกว่าอะไรไม่มีประสบการณ์หรือซ้ำเส้นไม่ตรงก็จะกลายเป็น2เส้นคู่นะครับ2เส้นคู่รักไปเลยนะครับเส้นก็จะหนาขึ้นเนาะอันนี้ก็เนี่ยมาอยู่ที่การฝึกด้วยนะครับอันนี้ผมแนะนำมือใหม่นะครับแต่ถามว่าไอ้พวกงานฟอนต์งานมินิมอลเนี่ยถ้าจะใช้ตัวเนี้ยสโตรกยาวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับคือสโตรกเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ไล่ขึ้นไปเนี่ยคือสโตรก4เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณชำนาญละคุณจะใช้งานมินิมอลหรืองานอะไรได้หมดเลยนะครับอันนี้คืองานเดินเส้นเนาะที่มันเหมาะกับเบอร์นะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับคราวนี้มาต่อที่งานเขาเรียกว่าเดินเส้นใหญ่นะครับถ้าเป็นงานเดินเส้นใหญ่เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเข็มเนี่ยจากปกตินะครับเข็มเนี่ยถ้าเป็นเบอร์เล็กๆเนี่ยมันจะแหลมอย่างนี้ถูกต้องไหมครับพอมันเป็นเบอร์ใหญ่ปุ๊บมันแหลมนะครับแต่ว่ามันไม่แหลมเท่าอันนี้นะครับคือมันจะเหมือนกับว่ามันทู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเข็มมันไปกระจุกอยู่ปลายนะครับอันนี้คือเข้าใจง่ายนะครับ make sense เอ่อแล้วก็พอมันกระจุกอยู่ปลายเนี่ยมันก็เริ่มทู่นะครับมันไม่แหลมละดังนั้นเนี่ยเวลามันทิ่มผิวนะครับบางทีเนี่ยมันทิ่มไม่เข้าพอมันทิ่มไม่เข้าปุ๊บเนี่ยคือสิ่งที่ปกตินะครับเครื่องที่มันปรับสโตรกไม่ได้เราก็ต้องอาจจะเพิ่มไฟนะครับเพิ่มไฟเข้าไปนะครับแต่พอเป็นเครื่องที่มันปรับสโตรกได้เนี่ยคือเราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับด้วยการปรับสโตรกให้มันยาวขึ้นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าสโตรกสั้นนะครับกับสโตรกยาวที่มันต่างกันนะครับที่มันต่างกันเลยแบบเห็นได้ชัดนะครับสโตรกยาวจะมีแรงนะครับในการเจาะผิวมากกว่านะครับอันเนี้ยมันคือข้อแตกต่างของสโตรกยาวกับสโตรกสั้นนะครับคือพอมันมีแรงเจาะผิวมากกว่านะครับ อยู่ใต้ผิวหนังนานกว่าสีก็ติดดีกว่านะครับอันนี้คือข้อดีของสโตรกยาวนะครับดังนั้นเวลาคุณไปสักเดินเส้นใหญ่เนี่ยสิ่งที่คุณต้องการคือแรงในการเจาะผิวนะครับถ้าคุณจะไปใช้เบอร์เนี่ยสโตรก3.0เนี่ยไปเดินเข็มเบอร์14 RL เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าทีเดียวไม่อิ่มและอาจจะไม่ติดด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะแทงไม่เข้านะครับมือใหม่เป็นหลายคนนะครับที่แบบว่าสักไม่ติดมันมีหลายปัจจัยนะครับอันนี้คือปัจจัยหนึ่งนะครับคือใช้สโตรกนะครับไม่เหมาะกับเข็มนะครับ
อันนี้ผมต้องบอกนะครับว่าเป็นเครื่องตัวนี้นะของเครื่องตัวนี้นะถ้าเป็นเข็มเบอร์ใหญ่ๆผมแนะนำต้อง3เนี่ยจริงๆคือ3.6ก็พอได้นะครับ3.6เบอร์9เนี่ยพอได้แต่ผมแนะนำเลยนะครับถ้าเป็นเบอร์พวกนี้เป็น4.2ดีสุดนะครับคุณแค่เดินมือช้าลงนะครับคุณแค่ปรับมือให้มือคุณเนี่ยให้มันช้าลงหน่อยหนึ่งนะครับจากที่3.0งานมินิมอลเนี่ยคุณอาจจะลากไวนะครับลากไวเนี่ยเพราะต้องการความพิ้วนะครับอันนี้คุณอาจจะต้องลากช้านิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้ความอิ่มนะครับพอเส้นมันอิ่มเนี่ยคุณก็มีกำลังใจทำงานนะครับคุณก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเรื่องของเส้นนะครับอันนี้คุณดูนะครับว่าสโตรกเนี่ยจะแบ่งตามเข็มนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้ผมบอกเลยว่ามันสั้นเกินไปในการเดินเส้นนะครับ มันสั้นเกินไปนะครับไอ้พวกนี้นะ2.7 2.4เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถ้าคุณจะเอา2.7นะคุณเริ่ม3ดีกว่านะครับ เนี่ยพวกเนี้ยคือมันมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งสโตรกสูงเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าให้เทียบนะ ถ้าไฟเท่ากันนะครับ4.2เนี่ยกับ2.4เนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์การติดของสีเนี่ยครับ2.4เนี่ยมากกว่า4.2เนี่ยมากกว่า2.4นะครับอันนี้พิสูจน์ได้นะครับเนี่ยเพราะอะไรเหรอเพราะว่า4.2เนี่ยมันแรงกว่าพอมันแรงกว่าเนี่ยอย่างแรกเลยมันเจาะผิวปุ๊บเนี่ยมันสามารถเอาเม็ดสีไปวางได้นะครับแล้วอีกอย่างคือที่ไฟเท่ากันเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ารอบนะครับรอบของสโตรก4.2เนี่ยจะต่ำกว่านะครับจะต่ำกว่า2.4นะครับ ซึ่งแปลว่าเข็มเนี่ยจะอยู่ใต้ผิวเนี่ยนานกว่า2.4นะครับสมมุติว่าไอ้2.4เนี่ยรอบอยู่ที่ 1,000นะครับอันนี้ผมสอนเผื่อไปนะครับรอบอยู่ที่ 1,000ไอ้4.2เนี่ยมันรอบอาจจะอยู่ที่500นะครับเนี่ยคุณเห็นความต่างไหมครับคือ500ใน1นาทีเนี่ยแปลว่าเข็มมันมีเวลาเนี่ยอยู่ใต้ผิวเนี่ยนานกว่า 1,000 รอบต่อนาทีนะครับคือไอ้2.4เนี่ยมันได้แค่ความจัดนะครับได้ความไวแต่ไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้เปอร์เซ็นต์ที่เข็มมันเหมือนเข็มพอมันเข็มมันอยู่นานอ่ะคุณสักลงไปใช่ไหมใต้ผิวอ่ะเข็มมันอยู่นานนะกว่ามันจะดึงขึ้นอ่ะสีนะครับที่มันหนืดๆเนี่ยมันไหลลงได้ทันนะครับเพราะว่าเวลาคุณสักไปเนี่ยบางสีอ่ะมันจะเริ่มหนืดขึ้นหนืดขึ้นนะครับพอมันหนืดขึ้นหนืดขึ้นปุ๊บเนี่ย สโตรกสั้นๆเนี่ยมันจะทำให้สีเนี่ยมันไม่สามารถลงไปได้นะครับต่อให้คุณสักลึกแค่ไหนก็ตามนะครับสีมันลงไปไม่ทันนะครับพอมันจะลงแล้วจะลงแล้วจะสุดแล้วมันดึงขึ้นก่อนนะครับพอมันดึงขึ้นปุ๊บก็ติดแค่หนังกำพร้านะครับดังนั้นเนี่ยพวกสโตรกยาวเนี่ยจะตอบโจทย์เลยในการเดินเส้นไอ้พวกเนี่ยเข็มทู่ๆนะครับเข็มเบอร์ใหญ่ๆเงี้ยอ่าเบอร์14เงี้ยเห็นได้ชัดเลยต้อง4.2เท่านั้นนะครับอย่ามาบ้าใช้แบบ3.0นะครับผมบอกเลย มันจะลำบากเอานะครับมันใช้ได้ครับแต่มันลำบากนะครับผมไม่แนะนำนะครับอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะด่าผมได้นะครับผมไม่ว่านะครับโอเคคราวนี้เดินเส้นจบไปละมาถมดำอัดสีนะครับการถมดำอัดสีเนี่ยผมต้องบอกว่าการถมดำอัดสีเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับอันนี้ผมสอนเลยนะครับสโตรกนะครับที่เราจะใช้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าเนี่ยยิ่งยาวยิ่งดีครับ พอมันพูดถึงคำว่ายิ่งยาวยิ่งดีเนี่ยการถมดำอัดสีเนี่ยผมแนะนำนะครับสโตรกเดียวเท่านั้นนะครับก็คือนี่ครับเนี่ย4.2นะครับคือถมดำนะครับอัดสีอัดสีในที่นี้ก็คืองานสีนะครับสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีอะไรสีแสดก็แล้วแต่เลยครับที่ผมบอกว่าทำไมต้องเป็น4.2เนี่ยแล้วก็ใช้ได้ทั้งถมดำกับอัดสีถามว่า3.9ใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ3.9มันก็เกือบ4แล้วไงมันก็เหลือแค่0.1อ่ะมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ที่ผมให้4.2เลยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่า3.9แน่นอนครับเหมือนที่ผมบอกนะครับยิ่งยาวเปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะความแรงก็เยอะกว่านะครับยิ่งการถมดำอัดสีเนี่ยคุณภาพของสีเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะหนืดนะครับมันจะมีความหนืดความข้นนะครับเพราะว่ามันมีพิกเมนต์นะครับหรือว่าเม็ดสีเนี่ย
ที่เยอะ ถ้าสมมติว่าคุณเอาสีแดงนะครับหนืดๆเนี่ยไปผสมมิกนะครับ เยอะๆเนี่ยสีมันก็จะจางลงนะเวลาคุณไปสักเนี่ยมันจะไม่มีความแน่นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการสักสีเขาต้องสักที่มันหนืดๆนะครับ คุณผสมมิกไปได้นะครับ1 หยด 2 หยดเงี้ยให้มันลื่นๆโอเคอันนั้นใช้ได้นะครับแต่คุณไม่ควรผสมมิกไปครึ่งหนึ่งของสีแดงนะครับอันนั้นคือกลายเป็นสีน้ำเลยนะครับคือมันจะเขาเรียกว่าอะไรสีมันจะไม่แน่นไม่อิ่มนะครับอันนี้คือการอัดสีเนาะการอัดสีถมดำเนี่ยอย่างแรกนะครับปัจจัยมันเนี่ยคือสีมันหนืดพอสีมันหนืดปุ๊บเนี่ยต้องสโตรก 4.2 เท่านั้นเหมือนที่ผมพูดเหมือนการเดินเส้นพอสีมันหนืดถ้าคุณไปสโตรกสั้นๆเนี่ยมันไม่มีเวลานะครับที่สีมันจะลงใต้ผิวเนี่ยเวลาคุณสักเนี่ยเวลามันเรียกว่ามันน้อยเข้าใจป่ะมันเดินไปไม่ถึงไอ้สีพวกนี้ขามันสั้นนะครับดังนั้นก็เนี่ยคุณก็ต้องใช้สโตรกที่มันยาวนะครับพอคุณสโตรกยาวปุ๊บสิ่งที่ตามมานะครับก็คือคุณต้องปล่อยเข็มยาวด้วยประเด็นคือเข็มเนี่ยส่วนใหญ่นะครับอัดสีนะครับถมดำเนี่ยคือจะปล่อยอยู่ที่2 มิลนะครับแล้วก็เอียงเข็มสักนะครับเนี่ยเอียงเข็มสักนะครับที่เอียงเข็มสักเพราะอะไรนะครับเวลาหมึกมันลงเนี่ยปุ๊บเนี่ยเข็มนะครับไม่ว่าจะเป็น M1 RM นะครับมันจะเป็น2 แถวนะครับถ้าดูข้างๆนะดูข้างๆมันจะเป็น2 แถวห่างกันประมาณ1 มิลนะครับแล้วคราวเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณไม่เอียงเข็มสักเนี่ยถ้าสมมติคุณสักลงไปตรงๆเนี่ยสิ่งที่เกิดนะครับเวลาคุณมองนะครับเวลาเรามองมองลงไปในผิวตรงๆนะครับอันนี้คือลูกตานะครับลูกตาอันแวววาวของผมถ้าคุณมองลงไปตรงๆเนี่ยคุณจะเห็นช่องว่างนะครับเนี่ยเวลาคุณสักลงไปตรงๆเนี่ยดังนั้นนะครับถ้าคุณสักเอียงเนี่ยสิ่งที่เกิดนะครับสีมันจะซ้อนกันคุณเห็นไหมเนี่ยเข็มข้างบนนะครับที่มันอยู่ข้างบนกับไอ้เข็มข้างล่างเนี่ยมันจะซ้อนกันเวลาคุณมองไปเนี่ยสีมันจะอิ่มแล้วก็ติดดีกว่านะครับดังนั้นคือสโตรก4เอียงเข็มนะครับปล่อยเข็ม2 มิลนะครับอันนี้คือเทคนิคเลยนะครับถมดำอัดสีนะครับใช้ได้กับทุกเครื่องเลยนะครับไม่ใช่ว่าแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะแต่ว่าเครื่องนี้ผมต้องบอกก่อนว่าประสบการณ์อัดสีของผมเนี่ยไม่ค่อยเยอะกับเครื่องนี้นะแต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยคือสะเก็ดจะลอกบางมากเพราะว่าเครื่องมันนุ่มนะครับเครื่องมันนุ่มมากเครื่องมันไม่กระด้างนะครับถ้าเป็นระบบก้านกระทุ้งเนี่ยอันนี้เป็นระบบเฟืองนะครับระบบเฟืองถ้าคุณอยากรู้ระบบเฟืองคืออะไรนะครับลองไปศึกษาดูแต่ผมบอกว่าระบบเฟืองจะนุ่มกว่าระบบก้านกระทุ้งนะครับมันจะนุ่มกว่าดังนั้นแผลเนี่ยมันจะดีกว่าก้านกระทุ้งนะครับแต่ถามว่าก้านกระทุ้งเนี่ยมันทำให้แผลมันดีได้ไหมมันดีได้อยู่ที่ประสบการณ์นะครับดังนั้นคือถ้าเราไม่มีประสบการณ์นะครับให้หาเครื่องที่มันใช้ง่ายเครื่องเทพซึ่งผมบอกเลยว่าตัวนี้เทพมากเป็นเครื่องตัวแรกที่ผมรีวิวเพราะผมชอบมากโอเคนะครับคราวนี้การอัดสีนะครับถมดำก็ประมาณนี้ครับอันนี้ผมสอนเทคนิคไปด้วยเนาะแล้วก็ทำไมถึงไม่ใช้สโตรกสั้นนะครับเหมือนที่ผมบอกไปคือสีมันลงไม่ทันนะครับต่อให้คุณจะหยดมิกก็ยังลงไม่ทันติดไม่ดีนะครับเปอร์เซ็นต์มันน้อยแรงมันก็น้อยด้วยส่วนที่ผมบอกว่าปล่อยเข็มยาวเนี่ยคือถ้าคุณปล่อยเข็มสั้นนะครับสีเนืดๆเนี่ยมันเท่าไหร่มันเข็มมันลงไปมันลงไปไม่ถึงชั้นผิวครับคุณต้องเข็มยาวหน่อยนึงมันถึงจะลงนะครับ แล้วคุณก็ต้องเอียงเข็มพอคุณเอียงเข็มเนี่ยถ้าคุณสักลงมาตรงๆเนี่ยนะเนี่ยมันอาจจะแค่1 มิลนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือผิวนะนี่คือผิวนี่คือความลึกนะครับอันนี้อาจจะแค่1 มิลนะครับถ้าคุณสักลงมาตรงๆนะแต่พอคุณเอียงเข็มเนี่ยคุณดูระยะมันยาวกว่าตรงนี้นะครับเนี่ยดังนั้นผมถึงให้ปล่อย2นะครับ2 มิลนะครับเวลาคุณลงเข็มไปเนี่ยคุณอาจจะลงเกือบเขาเรียกว่าอะไรปลายกระบอกจะไม่ชนนะผมแนะนำว่าอย่าชนนะครับคือบางทีถ้าเราเผลอกดหนักไปเนี่ยถ้าลูกค้าผิวบางเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับดังนั้นคืออย่าพึ่งจัดหนักๆให้เขานะครับจัดเบาๆก่อนก็ปลายกระบอกเกือบชนแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์นะครับว่าติดดีไหมนะครับถ้าติดดีก็ประมาณนี้เลยแต่ถ้าไม่ค่อยติดเนี่ยก็ลงลึกไปอีกนะครับเพราะบางคนเนี่ยผิวด้านผิวหนานะครับ
อันนี้คือประสบการณ์นะครับคราวนี้เรามาต่อกันที่โหสอนละเอียดมากนะครับ เรามาต่อกันที่อันนี้ไปนะเดินเส้น ถมดำอัดสีคราวนี้มายอดฮิตเลย ปัดเงานะครับ ปัดเงา ปัดเงากับการวิบเนี่ยจริงๆคือคล้ายๆกันเลยแต่ผมขอพูดปัดเงาก่อนนะครับ การปัดเงาเนี่ยสโตรกที่ผมแนะนำเลยนะครับ การปัดเงานะ เนี่ยจะเป็นตั้งแต่นี่นะครับ3.6ยาวมาจนถึง2.4นะครับอันนี้ผมจะอธิบายนะครับว่าทำไมผมใช้2.7 2.4ด้วยนะอันนี้ผมก็ใช้นะครับ อันนี้ต้องใช้นะ เพราะอะไรนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่า การปัดเงาเนี่ยคือเราไม่ต้องการนะครับ สิ่งที่เราไม่ต้องการเลยนะครับ ในการปัดเงางานเรียลลิสติก เราต้องการอย่างแรกนะครับ ที่เราต้องการคือความนุ่ม เราต้องการเลเยอร์ที่มันหลายเลเยอร์ทับซ้อนกันนะครับ ดังนั้นงานมันถึงจะมีรายละเอียดนะครับ สิ่งที่เราไม่ต้องการเลยคือเปอร์เซ็นต์ติดที่มันเยอะโคตรของสโตรกยาวนะครับ เนี่ย4.2 3.9เงี้ยคือมันเป็นสโตรกที่ยาวนะครับ และอย่างเปอร์เซ็นต์ติดมันสูงนะครับ เวลาคุณพลาดนิดนึง สมมติคุณจะลงงานนะครับ ตรงส่วนที่มันอ่อนเนี่ย แล้วคุณเผลอพลาดนิดเดียวนะครับ คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันเผลอเข้มกว่าตรงจุดอื่นเนี่ย งานคุณก็ต้องไล่ให้มันเข้มกว่ามันจะเนียนนะครับ ซึ่งไอ้เปอร์เซ็นต์ที่มันมากเกินไปนะครับ มันไม่ดีต่อการปัดเงานะครับ งานเรียลลิสติกไม่สมควรนะครับ ที่จะใช้สโตรก 4.2 3.9 นะครับ ส่วนตัวผมนะ ด่าผมได้นะครับ แต่อย่าด่าผมเลยสงสารผม โอเคนะครับ คราวนี้ 3.6 เนี่ยยังใช้ได้อยู่ คือ 3.6 เนี่ยมันเทียบกับพอ3.5 นะครับ เป็นสโตรกกลางๆพูดงี้ดีกว่า เป็นสโตรกกลางๆนะครับ ในเครื่องเนี้ยสโตรกกลางๆอยู่ที่ 3.6 นะครับ อันนี้จำไว้เลยนะครับ ไม่ใช่ 3.0 นะครับ คุณต้องอัปเดตนะครับนี่มัน 2,000 เท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้า 3.0 เนี่ยก็จะเป็นหลายปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องเป็น 3.6 แล้วนะครับ คือสโตรกกลางๆนะครับ หรือ 3.5 คราวนี้นะครับ ถ้าคุณเจองานนะครับเรียลลิสติกที่มีน้ำหนักครบครันเลย เป็นน้ำหนักที่เข้มกลางอ่อนเนี่ยเรียกว่าองค์ประกอบเนี่ยมันพอๆกันเลย ผมแนะนำเป็น 3.6 เพราะอะไร 3.6 เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ติดที่เยอะ มันทำให้งานคุณเวลาคุณอัดดำตรงไหนเนี่ย ปัดเงาดำเนี่ยมันติดดีครับ คือคุณเนี่ยคุณปัดไปช้าๆอย่างนี้นะ สมมติคุณปัดเนี่ยปัดไปช้าๆเนี่ยลากไปช้าๆฟืบเนี่ย มันติดดีนะครับ 3.6 เนี่ยมันติดดี แล้วอีกอย่างคือมันถนอมผิวด้วย และอีกอย่างคือรอยมันเนี่ยเข็มเวลาเข็มมันลงเนี่ยมันถี่นะครับ ข้อหนึ่งนะครับที่ผมลืมบอกไปนะครับ สโตรกยาวที่ไม่ควรเอามาทำงานปัดเงานะครับ ถ้าสมมติว่าคุณใช้ไฟอยู่ที่5โวลต์นะ สมมุตินะครับ ไฟอยู่ที่5โวลต์นะ5โวลต์นะครับ สโตรก 4.2 นะครับ 4.2 นะครับ กับอันนี้ผมไม่เทียบเลยนะ 2.4 สิ่งที่เกิดนะครับ สิ่งที่เกิดเวลาคุณปัดเงาเนี่ย คือเข็มมันจะเป็นทีครับ อันนี้มาทดลองได้นะครับ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูก็ได้ เนี่ยเข็มมันจะเป็นทีอย่างนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันสับได้ไม่ถี่นะครับ คือสโตรกมันยาวไง เนี่ยมันขึ้นลงเงี้ย มันไม่ได้วางเม็ดถี่แบบ 2.4 อย่างเงี้ย พอมันไม่ได้วางเม็ดถี่เนี่ย สโตรกมันเลยห่างๆอย่างเงี้ย มันจะเกิดเป็นรอยเข็มนะครับ รอยด่าง รอยด่างเกิดมาปุ๊บเนี่ย การที่เราจะมาแก้เนี่ยยากมากนะครับ นี่คือความต่างนะครับ ส่วนไอ้ 2.4 เนี่ย คือมันจะสับละเอียดยิบเลย ยิบ แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือมันไม่ค่อยติด นะมันติดน้อย เปอร์เซ็นต์มันน้อยเหมือนที่ผมพูดอะพอเปอร์เซ็นต์มันน้อยปุ๊บ เราก็สามารถมาเติมได้เรื่อยๆนะครับ คืองานเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันไม่ค่อยติดเนี่ย เราเติมได้เรื่อยๆนะอันนี้จำง่าย แต่ถ้ามันติดแบบติดดำไปเลยอ่ะ แล้วเราจะมาเติมเนี่ย คือจำไว้เลยนะครับ มันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆ เข้มขึ้นเรื่อยๆ บางทีเนี่ย มันจะเข้มเกินไปนะครับ มันจะไม่เหมาะสมนะครับ อันนี้คือมันไม่เหมาะสมเลย เพราะงานปัดเงาเนี่ยมันต้องค่อยๆไล่น้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ไปเป็นสเต็ปนะครับ มันไม่ใช่แบบทีเดียวบึ้มนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันต้องแบบไล่ไปยิ่งหลายเลเยอร์จำไว้นะครับ
งานปัดเงายิ่งหลายเลเยอร์เนี่ยงานยิ่งมีมิตินะครับความลึกเนี่ยมันจะลวงตาคนได้มากกว่านะครับมากกว่างานแค่2-3มิติอ่า2-3เลเยอร์ผมพูดผิด2-3เลเยอร์นี่คือยังไงอาจจะมีแค่เข้มกลางอ่อนอันนี้คือสโตกยาวเนี่ยมันมักทำได้แบบน้ำหนักมันเขาเรียกว่าอะไรมันเฉดมันแบ่งได้ไม่เยอะคือแต่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคือต่อให้คุณใช้หมึกนะครับหมึกประเภทแบบดำ50มิก50เนี่ยงานเนี่ยเวลาคุณทำไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ติดมากนะครับคือมันจะเป็นจางๆไอ้จางๆนั่นแหละเราสามารถเอาไปปัดเงาอ่อนได้นะครับพอคุณเอาไปปัดเงาอ่อนเนี่ยคือมันทำงานง่ายกว่าสโตกยาวอยู่แล้วนะครับเพราะสโตกยาวผมบอกเลยคุณเอาไปปัดเงาอ่อนเนี่ยยากมากปัดปุ๊บเป็นทีนะครับมันจะเกิดเป็นทีเข็มบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็มีนะครับแต่คราวนี้เรามาดูดีกว่าว่าอันนี้จะพิเศษหน่อยนะครับผมจะพูดเยอะหน่อยเพราะว่ามันมีรายละเอียดหลายอย่างนะครับในการปัดเงาเนี่ยเท่าที่ผมเรียงมานะที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับงานที่มีดำเยอะนะครับมีกลางเยอะแล้วก็อ่อนเยอะเนี่ยพอๆกันเนี่ยให้3.6คือประเภทที่แบบไม่รู้ละจะเอาสโตกไหนนะครับเวลาคุณจะปัดเงาเนี่ยเอา3.6ไว้ก่อนอันนี้คือสโตกเซฟโซนที่สุดมันจะเป็นอะไรที่เซฟโซนที่สุดในการปัดเงานะครับอันนี้คุณจำไว้นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เขาเรียกว่าอะไรเงาของคุณเนี่ยมันเป็นเงาอ่อนนะครับเงาอ่อนให้จำง่ายๆเลยยิ่งอ่อนเท่าไหร่นะครับคุณไล่ไปเลยอันนี้คืออ่อนมากอันนี้จำไว้เลยนะครับคืออ่อนมากเนี่ยคือถ้าคุณประเภทเป็นการปัดเงาที่อ่อนๆแล้วคุณต้องการให้มันนุ่มเพราะว่าคุณต้องปัดหลายรอบถ้าสมมติคุณใช้3.6มาปัดเงาอ่อนเนี่ยปัดหลายรอบเนี่ยคือมันจะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่า3.6เนี่ยมันแรงกว่า2.4มันติดดีกว่านะครับดังนั้นตัวเม็ดเนี่ยมันจะใหญ่กว่า2.4แน่นอนครับเม็ดสีเนี่ยนะเม็ดหนึ่งเนี่ยเวลาเข็มมันทิ่มลงเนี่ยพอเวลามันเนี่ยนึกภาพไม่ออกเข็มทิ่มลงไปปุ๊บเนี่ยพอมันมีเวลาอยู่นานเนี่ยสีก็ไหลลงไปนะครับเนี่ยเป็นเม็ดที่ใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นสโตกสั้นๆเนี่ยทิ่มลงไปเนี่ยมันไหลลงแค่เนี่ยแล้วมันก็ดึงกลับนะครับคือเม็ดมันเนี่ยถ้านับเม็ดต่อเม็ดนะสโตกสั้นนะครับจะเล็กกว่า3.6นะครับอันนี้ยังไม่นับการเขาเรียกว่าอะไรผสมเฉดนะครับยังไม่นับการทำเฉดนะครับพอการทำเฉดมาปุ๊บเนี่ยคือเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะครับโอเคถ้าสมมุติว่าคุณต้องการเงาอ่อนนะครับเนี่ยคุณไล่ไปเลยคุณอยากได้อ่อนแค่ไหนนะครับถ้าคุณต้องการอ่อนมากแล้วอยากให้มันนุ่มๆเนียนๆเนี่ยนี่เลยครับ2.4 2.7เนี่ยอันนี้คือเงาอ่อนนะส่วนอันเนี้ยคือเงากลางๆแล้วกันส่วนอันเนี้ยคือได้หมดครับจะเข้มก็ได้จะอ่อนจะกลางก็ได้หมดอยู่ที่น้ำหนักมืออันนี้คือพิเศษหน่อยนะครับคือต้องมีประสบการณ์หน่อยหนึ่งนะ3.6เนี่ยคุณถึงจะทำกลางอ่อนได้ดีนะครับถามว่ามันทำได้ไหมนะครับมือใหม่ทำได้นะครับแต่ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะมือเขาเนี่ยยังไม่ได้นิ่งนะครับมือไม่นิ่งคุมน้ำหนักมือไม่ได้นะครับแค่ลงเข็มแบบลูกตุ้มเนี่ยยังไม่ค่อยรอดเลยนะครับมือใหม่หลายคนนะครับดังนั้นผมแนะนำว่าแรกๆเนี่ยทำความรู้จักกับเครื่องไปก่อนนะครับถ้าสมมติว่าคุณอยากปัดเงาอ่อนเนี่ยแล้วคุณทำ3.6ไม่รอดเนี่ยคุณหมุนมาเลยครับเนี่ยหมุนมาเนี่ยสโตกต่ำๆแล้วคุณลองปัดดูเนี่ยมันจะนุ่มมากครับคุณใช้ไฟต่ำๆอีกข้อหนึ่งนะครับคือเวลาคุณใช้สโตกพวกเนี้ยสโตกสั้นๆเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับคุณไม่ต้องใช้ไฟสูงนะครับคุณใช้ไฟต่ำสุดเลย4เครื่องนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันจะใช้ไฟตั้งแต่4ถึง12โวลต์นะครับแต่ที่ใช้ได้จริงๆนะคือ4ถึง8นะครับเกินกว่านี้ไม่ได้นะครับเกินกว่านี้คือเครื่องจะผลาญพลังงานชีวิตมันนะครับมันก็จะตุยเย่ไวนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับดังนั้นก็ถ้าเป็น2.7 2.4ผมแนะนำเลยไฟ4เนี่ยแล้วคุณก็ปักไปนะครับเพราะว่ารอบมันจัดอยู่แล้วนะครับพวกสโตกสั้นเนี่ยรอบมันจัดอยู่แล้วนะครับคุณไม่จำเป็นต้องใช้ไฟที่มันสูงนะครับคุณสามารถต่ำๆได้แล้วคราวนี้มันก็จะมี
คำถามนะครับว่าสโตกยาวเนี่ยมันปัดเงาได้ไหมพี่หรือบางคนก็บอกถ้าอยากเอาสโตกยาวไปปัดก็แค่เพิ่มไฟใช่ครับคุณสามารถใช้สโตกยาวเนี่ยเพิ่มไฟไปให้มันสมมตินะอันนี้คือที่มันเป็นทีเนี่ยไฟอยู่ที่5 โวลต์ถ้าสมมุติว่าคุณเพิ่มไปสัก7 โวลต์นะเนี่ย7 โวลต์นะครับทีพวกเนี้ยมันก็จะเริ่มถี่ขึ้นนะครับมันจะก็คล้ายๆพวกสโตกสั้นๆมันก็จะคล้ายๆสโตกสั้นๆนะแต่ผมก็ยังไม่ได้แนะนำนะครับผมไม่แนะนำอยู่ดีนะครับให้คุณเพิ่มไฟในสโตก4.2แล้วมาปัดเงานะครับผมไม่แนะนำอยู่ดีนะครับเพราะอะไรเพราะมันเปลืองแบตครับมันเปลืองแบตและมันไม่ได้จำเป็นนะครับคือมันไม่มีความจำเป็นเลยที่คุณจะไปทำงานแบบต้องมาคอยระวังว่าเฮียมันจะติดดีเกินไปหรือเปล่าหรืออยู่ๆคุณจะปัดตรงเงาอ่อนนิดนึงเนี่ยแล้วเผลอแบบว่าเผลอลงน้ำหนักมือไปหนักนิดนึงเนี่ยปรากฏว่ามันเข้มมาเป็นปื้ดของรอยเลยเป็นรอยเข็มเนี่ยงานคุณก็ไม่เนียนนะครับซึ่งมือใหม่เป็นนะครับผมบอกเลยมือใหม่เป็นนะครับถ้าโตกยาวปรับไฟสูงเนี่ยแล้วคิดจะมาปัดเงาเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับคือมันจะเข้มไวนะครับเวลาคุณปัดเนี่ยปัดฟึบเนี่ยเข้มไปละ50%นะครับถ้าสมมติงานมีถึง100เนี่ยไปละ50%แต่ถ้าสมมติว่าคุณใช้2.4เนี่ยคุณปัดไปเนี่ยน้ำหนักเดียวกันเนี่ยมันอาจจะแค่25 ถึง 30ของความเข้มทั้งหมดนะครับดังนั้นผมเหมือนที่ผมบอกการปัดเงานะครับคือการเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับแล้วบวกไปเรื่อยๆนะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่คุณอยากให้มันเข้มนะครับคุณสามารถเน้นได้ตั้งแต่แรกนะครับเน้นได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ผมต้องบอกก่อนว่าไอ้สโตกสั้นๆเนี่ยไม่ควรเอามาเขาเรียกอะไรปัดเงาที่มันน้ำหนักดำมากนะครับผมไม่ค่อยแนะนำคือถ้างานคุณมีน้ำหนักที่มันดำด้วยถ้าสมมตินะว่างานคุณมีน้ำหนักดำน้อยกว่าน้ำหนักอ่อนเนี่ยให้เป็น3.0นะครับให้คุณใช้สโตก3.0ในงานที่น้ำหนักมันดำน้อยกว่าน้ำหนักอ่อนนะครับคือมันมีดำแหละแต่มันมีน้อยกว่าน้ำหนักอ่อนๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่งานมันเขาเรียกว่าอะไรดำน้อยมากๆเลยแต่น้ำหนักอ่อนเยอะๆเนี่ยก็2.7 2.4นะครับหรือคุณจะปรับไปปรับมาก็ได้นะครับถ้ามันดำมากก็3.6นะครับแล้วคราวนี้พอมันเป็นน้ำหนักเขาเรียกอะไรกลางๆก็เนี่ย3.3 3.0นะครับอ่อนก็2.7 2.4เพราะผมต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกเนี่ยสโตกต่ำๆเนี่ยมันใช้ไฟไม่ได้แรงนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟสูงเนาะอ่าคือมันจะประหยัดแบตนะครับหรืออีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือถ้าสมมติว่าคุณสมมติว่าคุณไม่อยากปรับที่ไฟนะครับสมมติคุณตั้งไฟอยู่ที่5 โวลต์เนาะเลขห้าเป็นด้อยอีกแล้ว5 โวลต์นะครับตั้งไฟไว้ที่5 โวลต์นะครับมันมีอีกเทคนิคหนึ่งนะอันนี้คือสำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้หมายถึงว่าคนอื่นอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาทำแบบผมหรือเปล่านะไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้เหมือนผมนะไม่ใช่นะอ่าคืออันเนี้ยคือเทคนิคที่ผมทำนะครับคนอื่นเขาก็อาจจะทำก็ได้นะครับคือสมมุติว่าคุณตั้งไฟไว้5 โวลต์ไฟ5 โวลต์แต่คุณไม่อยากปรับไฟอ่ะคือแบตมันมีอยู่ก้อนเดียวแล้วก็ไม่มีหม้อแปลงด้วยคือไม่อยากปรับไฟเพราะว่ากลัวไฟมันเขาเรียกว่าอะไรแบตมันจะหมดไวเนี่ยแล้วคือคุณต้องทำงานหลากหลายอ่ะในงานหลากหลายเนี่ยคุณจะทำยังไงนะครับก็คืออย่างแรกเลยคุณต้องหมั่นปรับสโตรกนะครับตามงานถ้าสมมุติเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการปัดเงานะครับก็เหมือนที่ผมบอกอะไฟ5 โวลต์นะครับปัดเงาถ้าคุณอยากได้เข้มคุณก็3.6นะครับแต่คุณต้องทำมือช้านะครับคุณต้องปรับมือให้มันช้าลงนะครับเพราะสโตรกมันยาวเนาะแต่พอมันไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับพอมันเป็นเงาเริ่มอ่อนเนี่ยอันนี้ไฟเท่าเดิมนะครับไฟ5อยู่เนาะ2.4ปุ๊บคุณต้องปัดไวขึ้นนะครับไฟเท่าเดิมนะแต่คุณเปลี่ยนที่มือนะครับอย่างแรกนะครับคือไฟเท่าเดิมเปลี่ยนที่มือนะครับเปลี่ยนที่สโตรกนะครับอันนี้คือเทคนิคหนึ่งนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือนะครับคือสโตรกเท่าเดิมนะครับ
เปลี่ยนที่มือกับไฟนะครับคือยังไงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าคุณจะเอา 4.2 นะครับมาปัดเงาคุณรู้อยู่แล้วว่าไอ้5 โวลต์เนี่ยมันจะเกิดเป็น T นะครับเป็น T อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันสับห่างหรือมือคุณไวเกินนะครับแล้วถ้าจะให้คุณไปทำช้าๆอย่างเงี้ยคุณคิดดูงานคุณเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับดังนั้นการปัดเงาส่วนใหญ่คือมันจะปัดไวๆครับมันจะปัดไวๆเนาะดังนั้นคือ5 โวลต์ไม่น่ารอดคุณก็ต้องเพิ่มไฟนะครับเพิ่มไฟไปนะครับเป็น7 โวลต์หรือ6 โวลต์นะครับแล้วแต่มือคุณนะครับอันนี้คือหลักการนะครับคือปรับที่มือกับปรับที่ไฟนะครับเพราะถ้าสมมติคุณใช้ 4.2 ปัดเงาเนาะสมมุตินะครับแล้วไฟ 6 โวลต์เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับคือคุณอาจจะต้องปัดมือไวขึ้นนะครับปัดมือไวขึ้นนิดนึงนะครับไวจากเดิมนะครับคุณต้องดูว่ามันสับถี่แค่ไหนนะครับอย่าให้มันถี่มากนะครับเพราะถ้ามันถี่มากปุ๊บมันจะดำเป็นพืชเลยนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์การติดมันเยอะเนาะไอ้ 4.2 เนี่ยนี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับว่าคุณจะปรับที่ตรงไหนนะครับให้คุณเลือกนะครับว่าคุณจะคงอันไหนไว้นะครับถามว่าไอ้ 3.6 เนี่ยถ้าคุณอยากให้มันปัดเงาอ่อนได้เท่ากับ 2.7 2.4 เนี่ยทำได้ไหมทำได้ครับคือคุณเพิ่มไฟขึ้นนะครับพอคุณเพิ่มไปสมมติคุณเพิ่มไป6 โวลต์เนี่ยเหมือนที่ผมบอกอะถ้าสมมุติว่าคุณเพิ่มไฟไปเนี่ยเปอร์เซ็นต์การติดมันจะลดลงนะครับเพราะว่ารอบมันเพิ่มขึ้นแปลว่าเข็มที่มันอยู่ใต้ผิวเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับดังนั้นคือเปอร์เซ็นต์การติดก็จะลดลงนะครับตามไฟที่คุณเพิ่มยิ่งคุณเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงนะครับดังนั้นการปัดเงาอ่อนเนี่ยก็จะทำได้แต่คุณต้องปัดไวๆหน่อยนะคุณต้องปัดไวๆนะครับปัดไวๆถ้าคุณเผลอปัดช้าๆเนี่ยมันก็จะย้ำตรงนั้นนะครับอาจจะเป็นด่างๆได้นะครับอันนี้คุณก็ต้องเลือกนะว่าคุณจะเอาสโตรกเดียวคุ้มทุกงานเลยหรือคุณจะเลือกปรับสโตรกนะครับตามงานเพราะผมต้องบอกก่อนว่าเนี่ยมันก็มีให้ปรับตามงานที่คุณใช้ครับมันก็ไม่ได้ปรับยากนะเท่าที่ผมดูเนี่ยผมก็หมุนแก๊กนิดเดียวนะครับแล้วคือมันประหยัดแบตด้วยนะครับคุณสามารถใช้ไฟเนี่ยไฟเท่าเดิมนะครับถ้าสมมติคุณใช้ตั้งไฟที่6เนี่ยคุณก็ปรับสโตรกนะครับปรับแค่สโตรกนะครับแล้วก็มือของคุณนะครับคุณก็ทำงานได้หลากหลายแล้วนะครับที่ไฟ5 โวลต์นะครับอันนี้สำหรับจะประหยัดแบตนะครับสำหรับคนประหยัดแบตนะครับแต่อย่างผมเนี่ยคือผมเนี่ยติดนิสัยนะครับใช้สาย RCA นะครับผมไม่จำเป็นต้องมาคำนวณตัวแบตนะครับว่าต้องไฟเท่านี้เท่านั้นนะครับคือผมจะเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้สโตรก 3.6 บ่อยเลยนะครับคือ 3.6 ถ้าอยากปัดเงาผมก็จะเพิ่มไฟให้มันแรงๆไปเลยอาจจะ6 โวลต์นะครับ 6.5 อย่างเงี้ยในการปัดเงานะครับมันก็จะมันๆหน่อยเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยๆนะครับปัดไปเนี่ยใช้น้ำหนักมือเข้าว่านะครับนี่ก็คือเวลาผมทำงานนะครับส่วนเวลาไปเดินเส้นนะครับผมก็อาจจะต้องลดไฟลงมาหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องการเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์การติดของมันพอเปอร์เซ็นต์มันเยอะหน่อยผมก็เดินมือช้าๆนะครับมันก็สามารถเดินเส้นที่เขาเรียกว่าเส้นที่มันเบอร์ใหญ่ๆได้นะครับอย่างเบอร์7เบอร์9อะไรพวกนี้มันก็สามารถทำได้แต่เมื่อไหร่นะครับถ้ามันเป็นเบอร์11 14เนี่ยยังไงผมก็ต้องเป็น 4.2 อยู่ดีนะครับเพราะผมต้องการความแรงนะครับคือไฟปรับไฟไปเนี่ยถ้า 3.6 นะปรับไฟไปเนี่ยมันได้รอบก็จริงนะครับได้ความแรงก็จริงนะครับแต่เปอร์เซ็นต์มันก็น้อยอยู่ดีนะครับสู้มาอันเนี้ย 4.2 เนี่ยมันได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่านะครับไฟไม่ต้องสูงนะครับแต่เขาเรียกว่าอะไรมันติดดีกว่า 3.6 ในการเดินเส้นนะครับอันนี้ก็คือคุณก็ต้องไปเลือกให้เหมาะสมนะครับอันนี้อาจจะงงหน่อยนะครับฟังหลายๆรอบนะครับทำความเข้าใจหลายๆรอบเพราะว่าอันเนี้ยผมพยายามสอนแบบละเอียดเลยนะครับเพราะผมไม่อยากให้มือใหม่เนี่ยไปงงตาแตกเพราะผมเห็นหลายคนซื้อมาเนี่ยก็ขายทิ้งนะครับซื้อมาขายทิ้งบอกว่าไม่ถนัดมั่งอะไรอย่างงู้นอย่างนี้มั่งนะครับคือผมต้องบอกก่อนว่าคือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าสมมุติว่าคุณจับถนัดนะครับจับถนัดเนี่ยโอเคสเต็ปหนึ่งผ่านไปได้แล้วเหมือนผมเนี่ยจับเครื่องเนี้ยถนัดคือมันขนาดพอเหมาะมือมันไม่ได้ยาวเกินไปนะครับน้ำหนักก็โอเค
ผมจับถนัดผมไม่ชอบเครื่องยาวๆอันนี้คือเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นปัญหาส่วนตัวละแต่ถ้าถามว่าเครื่องมันดีไหมเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่ามันดีครับเครื่องทุกตัวมันดีอยู่ที่ว่าคุณจับถนัดหรือเปล่านะครับเพราะผมเคยใช้ AY EP10 มานะครับผมไม่ถนัดนะครับแค่ผมจับไม่ถนัดเนี่ยผมขายทิ้งเลยถามว่าคุณภาพมันดีไหมมันดีนะครับแต่ผมขายทิ้งเพราะผมจับไม่ถนัดพอมา Ford Pro ปุ๊บโอเคถนัดรู้เรื่องก็ตัวนี้เลยก็อยู่ตัวนี้ยาวๆเลยนะครับคราวนี้มาอีกอย่างหนึ่งนะครับสุดท้ายละการวิบนะครับ การวิบเนี่ยง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณจะวิบผมแนะนำว่าเนี่ยตั้งแต่ 3.6 จนถึง 4.2 นะครับเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับอันนี้คือใช้ได้หมดเลยนะครับถ้าคุณอยากประหยัดไฟหน่อยเนี่ย 3.6 แต่ถ้าคุณต้องการเขาเรียกว่าอะไรอันนี้มันอยู่ที่เบอร์เข็มด้วยนะครับคือผมต้องอธิบายก่อนว่างานวิบที่คนไทยเห็นส่วนใหญ่นะที่คนไทยเข้าใจส่วนใหญ่นะก็คือจะใช้เข็มเบอร์เล็ก เนี่ยเบอร์135เนี่ยแต่นะครับแต่ในระดับที่ต่างออกไปนะครับในต่างประเทศนะครับเขาไม่ได้ใช้แค่135นะครับเขาใช้เบอร์อื่นด้วยนะครับเบอร์7เบอร์9เขาก็ใช้วิปนะครับใช้ได้เหมือนกันบางคนใช้เบอร์11นะครับอ่าคือในการวิปเนี่ยถ้าคุณ135เบอร์สโตรก3.6เนี่ยใช้ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เป็น7 9 11เนี่ยต้อง4.2นะครับเพราะอะไรเพราะอย่างแรกเราต้องการพอเข็มมันเบอร์ใหญ่อะเวลาคุณวางเม็ดเนี่ยวางเม็ดถ้าคุณเขาเรียกว่าใช้ความไวนะครับความไวมือเท่าเดิมนะครับที่สโตรก3.6นะเอา3.6ก่อนนะความไวมือนะครับคือเนี่ยดอทมันจะวางติดกันนะครับมันจะไม่ใช่การวิบนะครับมันจะกลายเหมือนกับการเขาเรียกอะไรปัดเงาถมดำเพราะดอทที่มันติดกันเงี้ย เนี่ยสมมติดอทมันเป็นดอทดำๆนะใหญ่ๆเงี้ยติดกันนะเบอร์11เนี่ยมันจะไม่เขาเรียกว่าดอทมันจะไม่ห่างเพราะงานวิบดอทมันต้องห่างถูกต้องไหมเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่าอะไรช่องว่างนะครับมันต้องมีช่องว่างหน่อยหนึ่งอันนี้คืองานวิบนะครับงานวิบจะลักษณะนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่มันเนี่ยติดกันอย่างเงี้ยมันเริ่มไม่วิบละใช่คุณใช้เทคนิควิบก็จริงนะครับแต่งานออกมาไม่ใช่งานวิบนะครับ อ่าอันนี้มันมักจะเกิดนะครับจากเข็มเบอร์ใหญ่ๆเนาะเวลาคุณทำมือเนี่ยพอคุณทำมือช้านะครับเม็ดมันใหญ่ไงพอมันใหญ่ปุ๊บมันก็อัดไปเต็มช่องว่างนะครับดังนั้นวิธีแก้นะครับก็คือคุณต้องใช้สโตรกยาวนะครับพอสโตรกยาวปุ๊บเนี่ยคือกว่าที่เข็มมันจะลงผิวมันก็จะลงห่างให้คุณอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะเริ่มห่างขึ้นนะครับเพราะมันตีห่างเนาะอันนี้คือเข้าใจง่ายๆนะครับ ดังนั้นการวิบเนี่ยถ้าเป็นเข็มเบอร์เล็กนะครับ3.6ใช้ได้นะครับ3.9ก็ใช้ได้คือถ้าเป็นเข็มเบอร์เล็กนะ3.6ยาวไปถึง4.2เนี่ยให้เลือกนะครับให้เลือกตามว่าคุณอยากได้ดอทห่างแค่ไหนนะครับถ้าสมมุติว่าคุณตั้งไฟไว้ที่4นะครับแล้วก็สโตรก4.2เนี่ยดอทคุณจะห่างมากนะครับคือดอทการดอทของเข็มเนี่ยหรืองานวิบของคุณเนี่ยมันจะห่างมากเวลาคุณวนมือเนี่ยและอีกอย่างคือคุณจะทำงานได้ง่ายนะครับถ้าคุณเอา4.2นะสโตรก4.2นะคุณจะทำงานได้ง่ายเพราะว่าพอดอทมันห่างเนี่ยคุณจะค่อยๆทำนะครับคุณสามารถค่อยๆทำนะครับจุดเล็กๆได้อ่าจุดเล็กๆได้นะครับแต่ว่า4.2นะครับจะไม่เหมาะสมเวลาคุณไปทำงานดอทในพื้นที่ใหญ่ๆงานวิบพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยคือเราต้องการดอทที่มันถี่หน่อยนะครับ ถ้าเป็น 4.2เนี่ยคุณอาจจะต้องเพิ่มไฟนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับถ้าคุณต้องการทำงานดอทที่มันแบบเขาเรียกอะไรปัดมือไวๆแล้วดอททีเนี่ยแนะนำว่าลดสโตรกลงมาดีกว่านะครับประหยัดแบตด้วยนะครับพอประหยัดแบตปุ๊บแบตคุณก็ใช้ได้นานนะครับหมายถึงมันชั่วโมงการใช้งานในการสักครั้งนั้นมันก็จะนานขึ้นนะครับแล้วดอทคุณก็จะได้คือมันจะได้ตามมันต้องปรับตามงานนะครับ คือบางจุดนะครับบางงานสมมติเป็นงานเล็กๆเนี้ยสโตรกยิ่งห่างยิ่งดีนะครับในการวิบนะครับเพราะดอทมันห่างคุณก็จะสามารถควบคุมงานดอทคุณได้นะครับหรืองานวิบเนี่ยเวลาคุณวิบไปนะครับสโตรกยาวเนี่ยคุณควบคุมการวิบได้ง่ายนะครับ
แต่พอมันเป็นสโตรกสั้นนะครับ สิ่งที่มันเกิดนะครับคือบางทีเนี่ยเวลาคุณวิปไปเนี่ยบางทีมันจะเกิดเป็นเส้นนะครับ มันจะเกิดเป็นเส้นเพราะอะไรเพราะว่าบางจุดที่มันเล็กๆอ่ะรอบเขาเรียกว่าอะไรมันรอบมันจัดเกินไปต่อให้คุณตั้งไฟไว้ต่ำที่สุดก็ตามนะครับ ต่อให้คุณตั้งไฟไว้4นะครับ แต่รอบที่มันจัดที่มันลงไปเนี่ยที่มันดอทไปจัดๆเนี่ยมันจะเกิดเป็นเส้นได้นะครับ ดังนั้นงานเล็กๆเนี่ยพยายามใช้สโตรกยาวๆนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยสมมติพื้นที่เต็มหน้ากระดาษเนี่ยสมมุตินะถ้าคุณใช้ 4.2 เนี่ยคุณคิดดูว่ากว่ามันจะเต็มกว่ามันจะเต็มคุณต้องเพิ่มไฟนะครับ กว่ามันจะเต็มนะและอีกอย่างคือเครื่องก็สั่นนะครับ เครื่องก็สั่นเครื่องก็ทำงานหนักนะครับ ดังนั้นมาเป็นสโตรก 3.6 ไฟอาจจะอยู่ที่ 4 อยู่ที่ 5เนี่ยคุณก็ปัดไปนะครับ แล้วคุณก็สานเนี่ยคืองานมันก็จะเต็มไวนะครับ อันนี้คือคุณต้องไปเลือกนะครับว่างานวิปของคุณเนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ อันนี้คุณก็ต้องไปหาดูนะครับ โอเค อันนี้คือทั้งหมดนะครับในเรื่องของสโตรกเนาะอันนี้ที่ผมมาสอนนะครับนี่สโตรก 4.2 3.6 ส่วนใหญ่นะครับจะใช้ 3.6 เยอะนะผมอะ 3.6 นะครับ 4.2 เนี่ยถ้าเป็นงานปัดเงาอ่อนๆนะครับ แบบอ่อนเลยแล้วอยากแบบทำแบบนิ่มๆทำง่ายๆนะครับผมจะหมุนมาเลยเนี่ย3 2.7 2.4เงี้ยอีกอย่างคือมันประหยัดแบตนะครับโอเคนะครับในคลิปนี้โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสาธิตนะครับบางส่วนเนาะของผมนะครับคือเหมือนที่ผมอธิบายไปนะครับเรื่องการปรับปัดเงาหรืออะไรเมื่อกี้นะครับคือบางคนอาจจะไม่เห็นภาพเนาะคืออันเนี้ยผมจะมาสาธิตให้เห็นภาพให้เข้าใจง่ายๆนะครับอันนี้คือผมตั้งไฟไว้ที่4เนาะอันนี้จะเป็นสโตรกนะครับ 4.2 นะครับอ่า โตก 4.2 เนี่ยที่ผมไม่แนะนำนะครับในการปัดเงาเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกก่อนนะครับคือผมทำงานปัดเงาเนี่ยบ่อยนะครับผมเลยรู้ว่าสโตกนะครับ 4.2 เนี่ยเวลามาปัดเงาเนี่ยมันจะเจอปัญหาแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับไฟ4นะครับเนี่ยคุณเห็นไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเวลาคุณใช้สโตกยาวนะครับแล้วคุณมาปัดเงา ผมจะเช็ดให้ดูเนาะจะสังเกตนะครับว่ามันจะมีทีอยู่นะครับเนี่ยมันจะเป็นทีเข็มนะครับอันนี้อาจจะยังไม่เห็นชัดเนาะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยมันจะเป็นรอยเห็นไหมครับเป็นรอยเข็มอย่างเงี้ยเป็นทีครับเป็นขั้นๆนะเดี๋ยวผมจะปัดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอทาน้ำมันพืชนิดนึงนะครับมันเช็ดให้มันเช็ดง่ายๆนะครับคือถ้าคุณไม่อยากให้มันเป็นทีเข็มอะวิธีการแก้คือคุณจะต้องปัดช้าๆนะครับปัดช้าๆอย่างเงี้ย คือมันไม่เหมาะนะครับสำหรับพื้นที่ใหญ่ๆเวลาคุณมาปัดช้าๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นการปัดนุ่มนะครับปัดเงาบางจุดที่มันต้องการความนุ่มเนี่ยคุณมาปัดช้าๆนะครับละเมียดละไมแบบเนี้ยได้แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นงานใหญ่เนี่ยคือมันจะช้ามากนะครับดังนั้นผมถึงไม่ค่อยแนะนำนะครับให้สโตรกยาวๆเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นรอยเข็มอย่างเงี้ยเป็นรอยทีเข็มนะครับอันนี้ไฟ4นะครับเนี่ยไฟ4นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมาปรับสโตรกเป็นสโตรกสั้นๆนะครับมันจะได้เห็นภาพง่ายๆเลยอันนี้4.2เนาะนะครับ4.2เดี๋ยวผมปรับเอาสัก2.7แล้วกัน4 2.4ไปเลยให้มันสุดทางไปเลยนะครับอันนี้คือเปิดเข็มมาปุ๊บผมสัมผัสถึงความนิ่งเลยนะครับคือเครื่องมันทำงานแบบนิ่งๆเลยคราวนี้ผมจะลองปัดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผมปัดข้างบนนี้แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวผมเช็ดให้ดูนะครับอันนี้ไฟยังเท่าเดิมนะครับยังไฟ4อยู่นะครับคุณลองสังเกตนะครับความนุ่มเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับเนี่ยความนุ่มคนละเรื่องเลยนะครับอันนี้คือยังเป็นทีเข็มชัดๆเลยนะครับอันนี้นุ่มมากเลยนะครับเดี๋ยวผมปัดให้ดูกว้างๆนะครับอ่าสังเกตดูนะครับอันเนี้ยมันยังมีอยู่นะครับมันจะมีนะครับมันจะมีทีเข็มอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่หยาบเท่าอันนี้นะครับเห็นไหมความนุ่มมันอ่ะมันคนละเรื่องเลยนะครับเนี่ย อันนี้สีมันอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดหน่อยเพราะว่าหมึกผมมันใช้หมึกจีนนะครับในการสาธิตเนี่ยให้ดูนะครับอันนี้คือนะครับนุ่มอันนี้หยาบเลยนะครับอันนี้ไฟ4นะครับไฟต่ำสุดนะครับถ้าเราเพิ่มไฟไปอีกนะครับสมมุตินะครับเป็นสัก4.5นะครับใน4.5นะครับนี่จะเป็นสโตรกเดิมอยู่นะครับ2.4นะครับในการปัดเงานะครับคืออันเนี้ยมันจะเป็นทีอยู่นะครับผมจะลองปัด เห็นไหมครับเริ่มนุ่มขึ้นแล้วนะครับเนี่ยเริ่มนุ่มขึ้นแล้วนะครับเริ่มติดขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองปรับไปสโตรกยาวนะครับ4.2อีกรอบหนึ่งนะครับอืมลองสังเกตดูนะครับอันนี้คุณลองสังเกตนะว่าอันเนี้ยจะเข้มกว่าอันบนนะครับเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับการติดของสโตรก4.2เนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเผลอนะครับไปย้ำตรงไหนเนี่ย ไปย้ำตรงไหนบ่อยๆนะครับมันจะเป็นเนี่ยเป็นจ้ำเป็นอะไรพวกเนี้ยคือมันจะไม่ค่อยนุ่มอ่ะอย่างบนเนี่ยมันจะนุ่มนะครับมันจะค่อยๆติดนะครับเราจะย้ำไปเรื่อยๆนะครับเราจะเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆเนาะอันนี้คือการสาธิตในการปัดเงานะครับว่าทำไมผมไม่แนะนำนะครับเอาสโตรกยาวมาปัดนะครับมันปัดได้นะครับในกรณีที่คุณต้องการเงาที่มันเข้มนะครับอ่าอันนั้นก็คือสามารถใช้ได้นะครับแต่ถ้าต้องการให้มันนุ่มนะครับงานนุ่มๆเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นสโตรกสั้นๆดีกว่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ผมสาธิตไปเมื่อกี้นะครับที่ผมลองวิบบ้างนิดหน่อยนะครับ คือมันไม่ค่อยต่างกันนะครับสโตรกสั้นสโตรกยาวเนี่ยมันต้องไปหน้างานถึงจะเห็นความต่างชัดเจนนะครับ แต่ว่ามาดูตรงปัดเงาเนาะที่ผมสาธิตให้ดูเมื่อกี้นะครับเนี่ยถ้าดูใกล้ๆสังเกตดูนะครับความนุ่มนะครับข้างบนเนี่ยจะเป็นสโตรกสั้นนะครับอันนี้คือสโตรกยาวนะครับไฟเท่ากันนะครับคุณสังเกตดูสโตรกยาวเนี่ยมักจะเป็นทีเข็มนะครับเนี่ยเป็นทีเข็มแบบเนี้ย เพราะว่าหน้าเข็มมันสับไม่ละเอียดเท่าสโตรกสั้นนะครับสโตรกสั้นสังเกตดูว่ามันจะละเอียดนุ่มเลยนะครับเนี่ยนุ่มเลยนะครับและอย่างคือดูความเข้มนะครับเนี่ยความเข้มมันอะข้างบนเนี่ยจะไม่ค่อยเข้มนะครับอันเนี้ยอันสุดท้ายเนี่ยจะเข้มจะเห็นเลยว่าเข้มกว่าข้างบนนะครับเพราะว่าสโตรกยาวเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์การติดมันจะเยอะกว่านะครับเวลามาปัดเงาเนี่ย นอกจากมันจะเป็นทีนะครับมีโอกาสที่เป็นทีสูงแล้วเนี่ยแล้วก็มันจะเข้มนะครับเข้มได้ง่ายกว่าด้วยนะครับอันนี้คือ
สิ่งที่ไม่ควรนำมาใช้นะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้ให้เหมาะสมเนาะอันนี้ก็วิบนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ อันนี้คือผมเป็นงานเก่าแล้วผมมาวิบเพิ่มนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับผมให้ดูอีกรอบหนึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอนใช้ซะมากกว่านะครับไม่ใช่การรีวิวเนาะแทบจะไม่มีรีวิวเลยนะครับผมแค่บอกแค่ว่าโอเคมันเป็นเครื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเครื่องที่ดีเนี่ยอยู่ที่ว่าคุณใช้เป็นหรือเปล่านะครับแล้วก็รีดประสิทธิภาพมันเนี่ยได้ดีแค่ไหนนะครับคำว่าสะกิดเป็นติดเนี่ยผมต้องบอกกันนะครับว่าใช้ได้แค่เฉพาะการลงสีถมดำนะครับ ถ้าการปัดเงาสะกิดเป็นติดเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับมันต้องสะกิดแล้วนุ่มนะครับค่อยๆติดนะครับดังนั้นวลีนี้นะถ้าคุณใช้เครื่องปรับสโตรกเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับถ้าคุณใช้สโตรกสั้นๆแล้วมันสะกิดแล้วมันไม่ติดนะครับคุณต้องเข้าใจใหม่นะครับเหมือนที่ผมสอนคุณนะในคลิปนี้ก็ผมขอจบประมาณนี้ครับผมนี่ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจนะครับมีคำถามอะไรก็ตามนะครับก็คือสามารถติดต่อผมได้นะครับที่เพจ Facebook นะครับ V Tattoo นะครับก็ทักมาได้ตลอดนะครับจะสอบถามหรืออะไรก็ได้นะครับจะถามเรื่องเครื่องตัวนี้นะครับว่าใช้ยังไงหรืออะไรยังไงนะครับหรือว่างงสงสัยตรงไหนเนี่ยถามได้นะครับผมยินดีตอบให้เสมอนะครับเพราะเครื่องตัวเนี้ยมันคือ number one ละในใจผมนะครับในระบบของเขาเรียกอะไรเฟืองอะระบบที่มันใช้เฟืองนะครับไม่ใช่ระบบการกระทุงนะครับระบบใบพัดอะเออเนี่ยโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ